สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องปีใหม่อย่าเป็นปีเมาเรามาฟังพระอาจารย์สมภพท่านเทศสอนด้วยกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัสสรตาวิวัสสานีอายุอัปปะปรังสยาตัสมาอิทาชีวิตะเสเสกิจจกโรสิยานะโรนะจมัตเชติธัมโมสกจังโสตโพติขอน้อมน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าวขออำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลความสดชื่นแจ่มใสความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจและความผาสุกทุกประการขอจงบังเกิดมีแด่เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเพื่อนร่วมชาติร่วมสังคมเพื่อนร่วมพระศาสนาตลอดทั้งท่านสาธุชนผู้มีความสนใจใฝ่ในศีลในธรรมผู้แสวงหาคุณงามความดีทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นเวลาที่ท่านทั้งหลายจะได้ฟังการกล่าวธรรมิกถาคือถ้อยคำอันประกอบไปด้วยธรรมอันเป็นคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้วขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งอกตั้งใจฟังกันด้วยดีเพื่อจะได้เกิดประโยชน์ในการฟังจะได้นำไปเป็นข้อคิดในการปฏิบัติกิจชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่ประเทศชาติแก่สังคมแก่พระศาสนาสืบต่อไปตามสมควรแก่เวลาจะพึงมีในวันนี้ธรรมิกถาในวันนี้เป็นธรรมิกถาพิเศษปรารภเหตุที่เราทั้งหลายได้สมมุติพร้อมเพรียงกันว่าเป็นวันปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตามภาษาคนที่ชอบหลอกลวงใจของตนเอง ความจริงนั้นถ้าจะพูดคำหนึ่งออกมาก็รู้สึกว่าจะหนักหน่วงสวนทางกับความรู้สึกของท่านทั้งหลายในความรู้สึกของพระสงฆ์องค์เจ้าในทางพระศาสนาท่านจะมีความรู้สึกว่าไม่ว่าเก่าไม่ว่าใหม่ก็ไม่มีอะไรที่จะแปลกประหลาดเปลี่ยนแปลงนอกจากความเปลี่ยนแปลงอยู่ในตัวของมันแต่พวกเรานั้นตื่นเต้นวื้อว้ากันเหลือเกินพอถึงวันปีที่สมมุติว่าปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาสนุกสนานเพลิดเพลินเจริญใจหลอกลวงจิตใจตนเองไปวันๆนั้นถ้าสมมุติว่าเรามีหูเป็นทิพย์ได้ยินเสียงอันเป็นทิพย์และเสียงทั้งหลายในโลกนี้ทีเดียวพร้อมกันคงจะหนวกหูกับเสียงขับร้องเสียงสนุกสนานเพลิดเพลินเสียงนอกจากนั้นก็ยังมีเสียงร้องไห้ปริเทวนาการล้มตายจากกันในวันปีใหม่เกิดอุบัติเหตุเพศภัยถ้ามีตาเป็นทิพย์ก็คงจะต้องหลับตาเอาไว้พยายามปิดสวิตช์ตาทิพย์เอาไว้ไม่อยากเห็นคนเต้นคนเป็นบ้าผู้ภาษาง่ายๆไม่ต้องแปลว่าภาษาลาวว่าป่วงบ้าคนป่วงบ้าเต็มบ้านเต็มเมืองในเมื่อวันปีเก่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ความจริงก็ไม่มีอะไรใหม่อะไรเก่าแต่เราสมมุติมันเพื่อหลอกลวงใจตนเองนั่นเอง
ยิ่งถึงวันปีใหม่ก็ยิ่งไม่มีสติสัมปชัญญะยิ่งขาดความรับผิดชอบปล่อยเนื้อปล่อยตัวสวัสดีปีใหม่แล้วจะว่าไปแล้วสู้ไก่สู้นกสักตัวหนึ่งก็ไม่ได้ในวัดของอาตมานี่สัตว์พวกสัตว์ปีกมันเยอะนกนานาชนิดไก่ป่าไก่ฟ้าพญารอนกยูงเป็นฟุ้งๆที่มันกลางคืนมันนอนอยู่บนยอดไม้สูงๆพอถึงยามปัจฉิมยามจนใกล้รุ่งตี 2 ตี 3ไปเสียงนกยูงก็โวกเวกร้องรั่นรับกันเป็นทอดๆจากต้นนี้ต้นนู้นมันไม่ได้สวัสดีปีใหม่แต่มันสวัสดีวันใหม่แล้วเตรียมตัวนะพอจะถึงเวลาขึ้นคอนยามพบค่ำไก่ป่าก็ขันนกยูงก็ร้องบนยอดไม้บินขึ้นไปแล้วก็ร้องบอกว่าค่ำแล้วเว้ย สัตว์เหล่านี้เขารู้จักกาลเทศะตะวันขึ้นก็แจ้งตะวันตกดินก็ค่ำวันคืนก็ผ่านไปยัสสะรัตตาวิวัสสาเนอายุอัปปะปรังสิยาพระพุทธเจ้าของเราตรัสอย่างนี้วันคืนเคลื่อนคอยวันคืนได้เคลื่อนคอยชีวิตของคุณก็น้อยเข้าไปทุกทีโกนุหาโสกิมานันโทนิจังปัจฉลิเตสติคุณจะมามัวหัวเราะอะไรกันรื่นเริงอะไรกันเพลิดเพลินอะไรกันเล่าโลกกำลังลุกเป็นไฟกำลังเผาไหม้ด้วยราคะโทสะโมหะจากจิตใจแต่ละดวงอันธกาเรนะโอนธาปทีปังนะคะเวสถาแม้ตัวเราตัวท่านก็ตกอยู่ในความมืดเช่นนี้ใหญ่ไม่แสวงหาแสงสว่างส่องใจอีกเล่าแสงสว่างมันมีหลายสว่างหลายแสงไฟสว่างตาแสงสติปัญญาสว่างใจแสงไฟสว่างได้เพียงภายนอกแสงแห่งศีลแห่งธรรมนำจิตใจวิญญาณสู่จุดหมายปลายทางก้าวล่วงความมืดมนและเร่าร้อนทั้งหลายได้เราไม่แสวงหาสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นปัญหาอีกก็เลยมัวหลอกลวงกันไปวันๆเท่านั้นสัตว์ทั้งหลายยังรู้จักตะวันขึ้นตะวันตกดินรู้จักยามพบค่ำส่งเสียงขันส่งเสียงร้องบอกกันกลับนะเมื่อค่ำแล้วอันตรายจะมีพากันขึ้นนอนมันไม่มีปีใหม่มันไม่มีปีเก่ามันรู้จักแต่ว่าวันใหม่มาถึงตะวันจะขึ้นแล้วเตรียมตัวออกหาเหยื่อหาอาหารใส่ปากใส่ท้องพอพบค่ำมันก็รู้จักว่าบัดนี้วันเวลาก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วความมืดจะแผ่ปกคลุมราตรีการก็จะมาถึงอันตรายจะพึงมีร้องบอกกันแต่มนุษย์ของเรานั้นน่าจะได้คิดชีวิตของเราน้อยนะในยุคของพวกเรานี่จะหลงร่าเริงนะอายุน้อยมากเลยถ้าจะมัวลุ่มหลงมัวเมากับสิ่งที่เราได้เรามีเราเป็นหรือกำลังอยากได้อยากมีอยากเป็นอย่างนี้ถ้าเมาจนเกินไปก็ขอให้รู้เถิดว่ากำลังมืดจะได้มาเท่าไหร่ก็คงไม่พอต่อความปรารถนาทะเยอทะยานของกิเลสตัณหาชีวิตน้อยนะไม่พอมันอย่าหลงร่าเริงว่าปีใหม่ปีเก่าอะไรจงตั้งสติเสียให้ดีๆเสียงกึกก้องแห่งการอวยพรสวัสดีปีใหม่ส่งความสุขให้แก่กันและกันนั้นมันก็เป็นเพียงการแสวงหาความสุขเพื่อตนเองนั่นแหละแต่จะได้หรือไม่บางทีอาจจะเป็นการหลอกลวงซึ่งกันและกันอาตมาว่าในวันปีใหม่มาถึงตั้งแต่วันที่ 1 มกราไปจนถึงวันที่30 มกราต้องถือว่าใหม่ปีใหม่เดือนใหม่ในรอบปีอย่าเพิ่งประมาทตั้งจิตตั้งใจให้ดีๆจะเข้าวัดเข้าวาทำบุญสุนทรทานก็อย่าทำเพียงเพื่อให้มันแล้วลวกๆไปขอให้ได้ไปนั่งใกล้ๆพระโสตาวทานานิยโสตลองฟังธรรมสวนาได้ฟังธรรมธรรมธารณาโส
ทรงทำที่ฟังนั้นให้จำไว้ในใจให้ดีๆอัตถุปริขานำไปคิดพิจารณาให้เข้าถึงอัตถึงธรรมถึงความหมายถึงประโยชน์อันจะพึงมี หลังจากนั้นก็วิชาณขันติญาเพ่งเนื้อความที่เลือกสรรไว้อย่างดีนั้นได้คิดค้นหาเหตุหาผลมันดังที่ได้จำไว้ได้พิจารณาแล้วเมื่อตรวจเมื่อค้นได้ดีๆแล้วก็ตุลนาชั่งตวงความเป็นกลางความชอบธรรมในเนื้อหาสาระเหล่านั้นหลังจากนั้นท่านก็นำส่งเกิดความพอใจในการตรวจการเลือกเกิดฉันทาแล้วก็นำส่งประธานาคือการประพฤติปฏิบัติภาคเพียรตามนั้นหลังจากนั้นมันก็จะเข้าสู่ความเป็นจริงกระแสแห่งความเป็นจริงก็จะเข้าถึงใจของท่านในวันขึ้นปีใหม่ที่เราสมมุติกันขอจงทำจิตใจของท่านให้สงบกว่าวันธรรมดาวันปกติไม่ใช่ปีเมาแล้วจะปีใหม่แล้วจะเป็นปีเมา ทำลายจิตใจตนเองด้วยยาพิษทุกชนิดและสิ่งยั่วยอมหม่อมเมาจิตใจให้ไหลลงไม่ว่าจะเป็นใหม่ก็ตามเก่าก็ตามความจริงมันก็ไม่มีอะไรใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์ดวงนี้หรอกอาตมายังรู้สึกว่ามันเร็วเหลือเกินทำอะไรไม่ทันทำไมมันใหม่เร็วเหลือเกินกลางวันเวลาที่ผ่านมาก็เต็มไปด้วยงานทางศาสนากลางคืนมาก็ยังมีอีกอยากจะอยู่เงียบๆสงบทำความเพียรพักผ่อนใจก็ยังหาได้ยากที่หาเวลาได้ยากนั้นก็เนื่องจากว่าต้องสงเคราะห์มวลชนสงเคราะห์มหาชนทั้งหลายที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความทุกข์ที่ดูเถิดว่าเมื่อ 2-3 วันนี่เดินทางมาเหนื่อยๆจากการไปแสดงธรรมในที่ไกลๆต่างจังหวัดก็มาถึงวัดคิดว่าจะอาบน้ำเข้าพักผ่อนยังไม่ได้อาบซ้ำผู้คนมาเต็มแล้วลูกตายเสียผัวเมียตายจากพัดพรากจากของรักของเจริญใจคนหนึ่งเมียตายกำลังร่ำรวยด้วยกันกำลังจะมีความสุขหมดหนี้หมดสินเคยทุกข์เคยยากอดทนกัดกินก้อนเกลือด้วยกันในยามจนกูดเมื่อเราเก่าหัวยาหัวเราะร้องไห้เช็ดน้ำตาให้แก่กันและกันฝ่าฟันอุปสรรคมาหัวหกก้นผิดบ่าแบกหลังหนุนพอหมดหนี้หมดสินกำลังเจริญรุ่งเรืองจะได้เสพเสวยผลงานที่ร่วมกันสรรสร้างมาภรรยาสุดที่รักก็ล้มหายตายจากไปโดยไม่ได้มีโอกาสเยียวยารักษากันเลยเกิดอุบัติเหตุผู้เป็นผัวนี่เป็นทุกข์นอนไม่หลับกินไม่ได้กระวนกระวายใจไม่รู้จะทำอย่างไรก็เข้ามาขับรถมากลางวันมาไม่ได้มาก็ไม่พบมากลางคืนดีกว่ามาเล่าทุกข์เราจากตายแล้วไปในชีวิตเป็นอย่างไรจะได้พบกันอีกหรือไม่ใน วันหน้าในปารโลกมันนานเหลือเกินอยากจะพบชาตินี้เกิดมาใหม่แต่งงานกันใหม่ทำยังไงว่าเข้าไปนั่นคือความทุกข์ยังไม่ได้จบกำลังแสดงธรรมสัพพทุกขาปโนทนังเยสังธรรมเทเสนติแสดงธรรมเพื่อบรรเทาทุกข์แต่ยังไม่ได้จบมาอีกแล้วคนนี้ร้องไห้น้ำตาไหลหนองหน้าหมองคล้ำดำกล้านมาผัวสุดที่รักแต่งงานกันมา20 ปีน้ำตาไม่เคยเหือดแห้งนวลแป้งไม่เคยขึ้นมาแทนในใบหน้าได้ลูกจนเรียนหนังสือทำปริญญาแต่พ่อก็ทำตัวเสียสมะเรเทเมาแม้จะเป็นข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่ได้เงินยืมมาเป็นแสนหลายแสนเอาไปทุ่มเทให้กับผู้หญิงคนอื่นหมดลูกและเมียคืนขมระทมทุกบ้านจะแตกสะแหลกขาดเป็นหนี้เป็นสินพูดกันไม่รู้เรื่องรู้แต่ภาษาวันดีคืนดีก็บีบคอจะซ่อมเมียคืนขมระทมทุกอยากจะผูกคอตายเหมือนตกนรกอยู่ทั้งเป็นน้ำตาไม่เคยเหือดหน้า20 ปีผ่านมาความอดทนถึงที่สุดต้องการจะหนีให้พ้นอยากจะตายจากโลกนึกขึ้นมาได้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าวัดกำลังแสดงทำให้ฟังคนหนึ่งร้องไห้มาอีกแล้วลูกกำลังเจริญเรียนจบแต่เป็นจ่าเป็นนายแล้วตายไปต่อหน้าอยู่ในอ้อมกอดของพ่อทำอย่างไรทำใจไม่ได้ใหม่เต็มคืนเดียวเนี่ยไม่รู้จะเอาความทุกข์ไปไว้ไหนโอ้
อ้ยสื่อว่าความทุกข์แถมนี่มาในโลกไผ่หลีกใดท่อนถอหอนมีเยาวัยบุญมากหล่นคำสู่นี่ละผ่านจึงเสียหายสงสารฟังในผ่านภายผลบุญควรสร้างกุศลแห่คิดห้ำทางหนาผลหักยั่งกว่างกว่าหลังพวกเรามันก็ลอยคออยู่ในวังวนแห่งวัฏสงสารได้มาบังเสียไปบ้างถ้ามีสติมีสัมปชัญญะมีสติไม่เมามะทะชีวิตาไม่เมาในชีวิตสิ่งที่ได้มันมาแล้วทำความเข้าใจกับมันว่าวันหนึ่งจะต้องพัดพรากจากกันสิ่งที่เราเคยได้นี้แหละจึงจะสูญเสียสิ่งที่สูญเสียไปเพราะเราเคยได้มันมาสิ่งที่เราหัวเราะเริงระหาชื่นชมยินดีกับมันไม่วันใดก็วันหนึ่งมันจะทำให้เราคืนคมระทมทุกข์ร้องไห้กับมันสิ่งที่เราเคยร้องไห้กับมันในขณะนี้เพราะเราได้เคยชื่นชมยินดีกับมันมาแล้วพระพุทธเจ้าของเราท่านทรงตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอุจจาระทั้งหลายย่อมเกิดมาจากอาหารที่บริโภคเข้าไปอาหารที่เราได้บริโภคเข้าไปมากมายเท่าไหร่ก็จะกลายเป็นอุจจาระชั้นใดความทุกข์คืนขมระทมทุกข์โทมนัสปริเทวนาการร้องห่มร้องไห้อะไรอาวรณ์อยู่ในจิตในใจนั้นมันเกิดมาจากสิ่งที่เคยชื่นชมยินดีความรักทั้งหลายจะกลายไปสู่ความทุกข์กลายไปสู่ความเศร้าความเศร้าความทุกข์ความโศกเกิดมาจากสิ่งที่มีความรักสิ่งที่เป็นความรักนั่นเองยิ่งมีมากรักก็ต้องมีมากทุกข์นะว่าอย่างนี้ปิเยเตชยโตพยังภัยอันตรายทั้งหลายเกิดขึ้นมาจากความรักปิยโตชยเตโซโกความโศกเศร้าก็เกิดมาจากความรักปิยเตวิปมุตตัสสะนัตถิโซโกกโตพยังถ้าตัดความรักออกจากจิตใจเสียได้ให้บรรเทาเบาบางลงความทุกข์ก็บรรเทาเบาบางลงแล้วก็หมดทุกข์ไปเสียได้เพราะฉะนั้นการให้พรกันด้วยประการต่างๆนั้นถ้าจะดูให้ลึกๆแล้วมันก็คือการให้พรแก่ตนเองนั่นเองเพราะว่าพรนั้นมาจากคำว่าวระแปลว่าประเสริฐเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาอยากได้ประเสริฐก็คือทำให้จิตใจเป็นสุขทำให้จิตใจไกลห่างจากความทุกข์พรที่แท้จริงก็คือสิทธิอันชอบธรรมที่บุคคลจักพึงได้ด้วยการกระทำอันชอบธรรมนั่นเองอะไรจะยิ่งไปกว่าพรคือมีสติมีปัญญารู้เท่าทันมันนี่คือทุกข์นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์นี่คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เห็นสิ่งเหล่านี้คือตัวธรรมชาติคือความทุกข์กฎของธรรมชาติคือเหตุให้เกิดทุกข์ตัวธรรมชาติคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์กฎของธรรมชาติคือการปฏิบัติจัดการกับชีวิตโดยมือของตนเองให้ความทุกข์สิ้นไปจากจิตจากใจเขาว่าตัวธรรมชาติและกฎเกณฑ์ของธรรมชาติก็คือเหตุกับผลและสภาวะตรงกลางระหว่างเหตุระหว่างผลนั้นเรียกว่ากฎธรรมชาติและตัวของธรรมชาติพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าอริยสัจความจริงอันประเสริฐใครจะคัดค้านไม่ได้ทำอย่างไรเราจะรู้จักเราจะเห็นสิ่งเหล่านี้มันก็ปรากฏแก่เราอยู่ทุกขณะอันนี้ประเสริฐเป็นพรที่ประเสริฐบุคคลใดเห็นเข้าใจอันถูกต้องวันนี้คือทุกข์ที่เราเข้าใจว่าเป็นสุขนั้นมันยังไม่ถูกต้องที่หลงว่าเป็นสุขเริงร่าหัวเราะชื่นชมยินดีนั้นยังไม่เป็นความเห็นที่ถูกต้องยังไม่เป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิจะต้องรู้จักว่านี่คือทุกข์นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์นี่คือความดับลงแห่งความทุกข์สิ่งที่เรากำลังชื่นชมยินดีนั้นก็ทุกข์ดูให้ดีๆทุกข์อีกแบบหนึ่งไอ้ก่อนนั้นทุกข์หยาบทุกข์เร่าร้อนแต่มันลดลงพอมันลดลงก็เลยเกิดทุกข์ชนิดใหม่คือทุกข์เย็นฉ่ำชื่นอกชื่นใจแต่ทุกข์อันนี้จะลดลงอีกก็จะเป็นทุกข์เร่าร้อนมืดมนสุขสะนันตรังทุกขังความสุขที่เราหลงว่าความสุขนั้นมันเกิดขึ้นตามลำดับแห่งความทุกข์ที่เร่าร้อนลดลงทุกขสะนันตรังสุขขังความสุขที่เร่าร้อนเป็นทุกข์คืนขมระทมทุกข์ร้องห่มร้องไห้มันเกิดขึ้นตามลำดับแห่งสิ่งที่เรียกว่าสุขได้ลดลงในที่สุดมันไม่มีอะไรที่เป็นสุขที่แท้จริงมันเป็นเพียงการลดลงการเพิ่มขึ้นของความทุกข์เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป
ไปนอกจากทุกข์หามีอะไรไม่หยุดร้องไห้ก็หัวเราะหยุดหัวเราะก็ร้องไห้ทั้งสองอันมันเป็นอุปกรณ์แก่กันและกันพอทุกข์ลดลงไปสุขโผล่ขึ้นมาสุขลดลงทุกข์โผล่ขึ้นมาให้เข้าใจสิ่งเหล่านี้ชัดเจนนั่นแหละจึงมีความเข้าใจอย่างถูกต้องแล้วจึงจะอยู่เหนือทุกข์อยู่เหนือสุขนี้ได้คำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาเน้นมาสู่ตรงนี้พวกเราทั้งหลายมัวไขว่คว้าหาความสุขอย่างอื่นจึงไม่เข้าใจชีวิตที่แท้จริงความจริงอยากจะบอกให้ทั้งหลายว่าพรที่คนทั้งหลายเอื้ออำนวยอวยโอนถ่ายให้กันเงินในธนาคารนั่นนะมันรับกันไม่ได้ มันให้กันไม่ได้แต่ผู้ให้นั้นจะได้รับเองสุขัสสทาตาเมธาวีขังโสอธิคัจฉติผู้มีปัญญาให้ความสุขปรารถนาสุขแก่ผู้อื่นแก่สัตว์อื่นตนเองก็จะได้รับความสุขเองหมายความว่าความสุขที่ให้ออกไปพรที่ให้ออกไปความปรารถนาดีที่ให้ออกไปจากจิตใจนั้นมันทำให้ตนเองมีความสุขมันตรงกันข้ามว่าความปรารถนาร้ายต่อผู้อื่นจนตนเองนอนไม่หลับนั้นมันเป็นทุกข์จะลงมือทำก็ยิ่งเป็นทุกข์ใจถูกจับได้ไล่ทันก็ยิ่งเป็นทุกข์ใจเพราะนั้นคนที่ให้ความสุขปรารถนาดีต่อคนอื่นให้สัตว์อื่นทั้งหลายเป็นสุขเป็นสุขไม่เบียดเบียนตนเองนั่นแหละจะเป็นผู้ได้รับความสุขถ้ามีปัญญาและถือได้ว่าเป็นผู้ร่ำรวยที่สุดพระพุทธเจ้าของเราท่านตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้มากไปด้วยความเมตตาปราณีเอื้ออำนวยแก่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณภิกษุเช่นนั้นแหละเป็นผู้มั่งคั่งโดยโภคะมหัตถโนมหาโภโคโภคะของภิกษุผู้มั่งคั่งคือความเมตตาปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณแต่ภิกษุใดที่ร่ำรวยด้วยลาภสักการะมากด้วยเงินด้วยทองพระพุทธเจ้ากล่าวว่าทาริทโลภิกขุภิกษุผู้มากไปด้วยความยากจนมันตรงกันข้ามนะกับความเข้าใจของพวกเรา ถ้าภิกษุใดร่ำรวยมีรถมีรามีเงินมีทองฝากธนาคารเยอะๆนั่นคือภิกษุที่ยากจนที่สุดในธรรมวินัยในศาสนาของพระพุทธเจ้าแต่ภิกษุใดไม่มีอะไรเลยนั่งอยู่เป็นสุขนอนอยู่เป็นสุขตื่นเป็นสุขหลับเป็นสุขสดชื่นแจ่มใสมีแต่จิตใจเบิกบานด้วยเมตตาปราณีแผ่ไปไพศาลนั่นคือผู้ที่ร่ำรวยในศาสนาของพระพุทธเจ้าคือจิตใจของท่านมันเต็มแล้วมีแต่ล้นออกไปไม่ใฝ่แสวงหาความสุขใดและไม่ต้องการพรจากผู้ใดมีแต่ตนเองนี้เลยจะให้พรแก่คนอื่นมีแต่ความปรารถนาดีวันยังค่ำคืนยันรุ่งด้วยเหตุนี้เองท่านสาธุชนทั้งหลายในวันปีใหม่มาถึงนั้นอย่าได้มัวหลงระเริงอย่าได้มัวหลงว่ามันใหม่มันเก่าความจริงเขาสมมุติกันเพื่อบรรเทาเบาบางความทุกข์ตามภาษาของปุถุชนธรรมดาพระพุทธเจ้าของเราท่านตรัสไว้ว่าปุถุชนผู้ไม่ได้เรียนรู้ผู้ไม่ได้สดับธรรมของพระอริยเจ้าสุตตวาปุถุชโนปุถุชนผู้ไม่ได้สดับฟังธรรมของพระอริยเจ้าเมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นทุกขเวทนาใดๆเกิดขึ้นเขาไม่มีทางอื่นใดที่จะออกจากทุกข์นั้นนอกจากการแสวงหาเวทนาใหม่มาท่วมทับลงไปเวทนาใหม่ก็คือความสุขที่เขาเข้าใจเอาเหล้ามากินให้มันมีความสุขเพื่อจะกลบทุกข์ไล่ทุกข์ออกไปทำท่าทำทางสนุกสนานทำให้ลืมไปชั่วคราวดีดิ้นเต้นรำสนุกสนานนั่นพระพุทธเจ้าว่าเอาเวทนามาทับเวทนาเข้าใจว่าตนเองเป็นทุกข์ที่สุดทนได้ยากทุกขเวทนาทุกอกทุกใจก็เอาเวทนาใหม่เข้าใจว่ามันเป็นสุขให้มันลืมกินเหล้าเข้าไปสนุกสนานปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยจิตปล่อยใจทีนี้เมาแล้วก็ขับรถไปชนกันตายเกิดอุบัติเหตุเพศภัยทั้งหมดนั้นมันไม่มีอะไรท่านกล่าวว่าเป็นทางออกจากทุกข์ของปุถุชนผู้ไม่ได้สดับผู้ไม่ได้เรียนรู้ที่แท้เขาไม่รู้จักทางออกจากทุกข์เขาก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นเองส่วนอริยบุคคลสุตตวาอริยสาวโกอริยสาวกผู้ใดสดับผู้ใดเรียนรู้
ก็มีสติยับยั้งชั่งใจหันเข้ามาจัดการกับชีวิตของตนเองด้วยมือสองข้างของตนเองอย่างถูกต้องโดยไม่ต้องอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจอิทธิฤทธิ์ใดๆในภายนอกเอาไหนๆเขาก็บอกว่าปีใหม่แล้วก็ถ้าจะตามเขาสมมุติก็ควรจะหยุดระลึกนึกถึงได้ทำอย่างไรชีวิตนี้จะใหม่จิตใจจะใกล้ธรรมเข้ามาพอดีวันที่28อาตมาได้เดินทางไปแสดงธรรมที่อำเภอบ้านผือ28ก่อนที่จะสิ้นปีเมืองอุดรอำเภอบ้านผือตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยไปที่พระพุทธบาทปัวปกก็เลยนึกว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเราเกิดมาในภาคอีสานเกิดมาโดยเลือดเนื้อเชื้อไขที่เมืองสกลนครนี่อยู่ใกล้ๆแค่นี้เราไม่เคยไปอาตมานี่เป็นคนอาภัพคือเกิดมามันมีแต่งานยิ่งบวชมายิ่งมีแต่งานไม่มีโอกาสที่จะได้ท่องเที่ยวไปเห็นตรงนู้นตรงนี้ไม่มีเวลาฟุ่มเฟือยถึงขนาดนั้นมีแต่เวลาไปทำงานไปแสดงธรรมไปประกอบกิจทางศาสนาถ้าไม่ได้ไปอย่างนั้นตนเองก็จะต้องรีบทำกิจของตนเองอัตตถังประโยชน์ตนหาเวลาแม้แต่จะนอนก็ยากตั้งแต่เป็นคฤหัสถ์ไปทำการทำงานเคยไปเห็นต่างประเทศต่างชาติทางแอฟริกายุโรปไปทางกลุ่มคอมมิวนิสต์มอสโกโซเวียตก็เคยไปแต่ทำไมเราไม่เคยเห็นพุทธบาทปัวบกอุสาบารสนิยายรักอมตะอันลือลั่นบรรลือโลกพุทธบาทบัวบกที่คนทั้งหลายได้กราบได้ไหว้แล้วเราก็ไม่เคยเห็นวัดหินหมากเป้งใกล้เข้ามาที่สุดคือถ้ำขามบ้านเราที่พรรณนาก็ยังไม่เคยพบเคยเห็นตั้งใจจะไปเวลาใดก็มีอันยุ่งยากลำบากวันนั้นมีโอกาสไปแสดงธรรมที่อำเภอบ้านผือแสดงก็แสดงจริงๆใจคอไม่ให้หยุดให้พักพอไปถึงกลางคืนก็แสดงธรรมอบรมพระจำนวน139รูปใช้เวลาอยู่2 ชั่วโมงเช้ามา 5:00 ไปถึง 6:30เขาก็นิมนต์อบรมพระอีก2 โมงญาติโยมมากันเต็มอบรมญาติโยมอีกเป็นอันว่าไปทีเดียวแสดงธรรม3 รอบจะรีบกลับมางานการที่วัดกำลังเตรียมวันนัดพอผู้ฝ่ายธรรมพอจะกลับมาก็ชื่อว่าไหนๆเราก็มาถึงดินแดนอริยแผ่นดินขอใช้คำว่าอริยแผ่นดินนะอริยายตเนชาโตปัจจาชาโตแผ่นดินอันประเสริฐแผ่นดินอันมีบุคคลอันประเสริฐเกิดขึ้นมาในโลกอำเภอบ้านผือเป็นแหล่งกำเนิดเกิดขึ้นแห่งนักปราชญ์มหาบุรุษทางธรรมยอดนักรบขุนศึกทางธรรมเริ่มตั้งแต่นู่นสมเด็จหลวงโพนสเม็กสมเด็จราชครูหลวงโพนสเม็กขี้หอมซึ่งถ้าคนสมัยนี้ไม่รู้จักก็เป็นธรรมดาอยู่แต่ถ้ารู้จักความเป็นมาของท่านแล้วน่าอัศจรรย์ยิ่งใหญ่กว่าดาไลลามะถ้าเปรียบเทียบท่านเป็นแม้กระทั่งผู้ปกครองนครแตกฉานทางปริยัติสัทธรรมพระไตรปิฎกละจุยกระจายเรียนพระไตรปิฎกแตกฉานอย่างยิ่งและเจริญสมาธิสมถะก็เก่งมากมีสมาธิกล้าขนาดว่าเรือร่มอยู่กลางลำแม่น้ำโขงพระ500 รูปเปียกหมดท่านบวชในขณะนั้นอยู่ในเรือในแพตัวท่านไม่จมน้ำไม่เปียกเลยไปไหนคนแห่ตามเป็นหมื่นเป็นแสนไม่มีรถบัสรถทัวร์พาไปหรอกเดินไปท่านราชครูหลวงโพนสเม็กขี้หอมก็คนบ้านกะลึมเมืองผานอำเภอบ้านผือเรานี่เองนอกจากนั้นในปัจจุบันก็หลวงปู่เทศรังสีซึ่งก็เพิ่งจะละสังขารไปที่ถ้ำขามสกลของเราเนี่ยท่านก็เป็นคนบ้านผือนาสิดานี่อาตมาก็เลยคิดว่าเป็นบุญของเราแล้วเฮ้ยมีโอกาสได้มาสู่พื้นแผ่นดินอันเป็นอารยชาติอารยแผ่นดินดินแดนที่ก่อกำเนิดเกิดขึ้นของมหาบุรุษนักรบทางธรรมบนดินแดนที่ราบสูงรุ่มแม่น้ำอาตมาเองก็เลยถือโอกาสไปแล้วก็ได้ไปกราบพระพุทธบาทบัวบกแล้วก็ได้ไปเยี่ยมไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์สถานโบราณวัตถุนิยายรักแอบอิงพุทธศาสนาความเข้มข้นเข้มแข็งทางจริยธรรม
ของพญากงพญาพานของท้าวอุษาและนางอุษาและท้าวบารุษอันเป็นนิยายอมตะแห่งความรักก็เป็นสิ่งส่อสะท้อนถึงกงกรรมกงเวียนในวัฏสงสารในขณะที่ก่อนที่จะออกมาจากโบราณสถานนั้นได้เลี้ยวขึ้นไปกราบพระพุทธบาทบัวปกที่พระธาตุพอขึ้นไปก็จะเห็นศาลาใหญ่ตระหง่านสง่างามดูแล้วก็น่าขึ้นไปนั่งไปเจริญสมาธิภาวนาเพราะว่ามันสงบในเชิงเขาเลือบไปดูทางซ้ายมือในศาลาอันสง่างามก็มีป้ายเขียนไว้ว่านิโรธราชนิโรธรังสยานุสรณ์จิตใจน้อมระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่เทศซึ่งเป็นเจ้าของเนมิตกนามเป็นผู้สร้างเอาไว้ด้วยจิตใจใสศรัทธาหวังเชิดชูบูชาพระศาสนาเมื่อหลวงปู่มีผู้เคารพนับถือมากก็โอนถ่ายศรัทธาที่เขามีต่อหลวงปู่นั้นต่อพระองค์ท่านนำมาเป็นวัตถุอันงดงามสง่าผ่าเผยและยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ผู้คนทั้งหลายวันนี้หลวงปู่ได้ละสังขารไปแล้วก็มาระลึกนึกถึงว่าเอาเถอะกลับไปจากบ้านผือเนี่ยเสร็จงานเราแล้วเราจะหาโอกาสย่องขึ้นไปถ้ำขามไปกราบสรีระธาตุของหลวงปู่ความคิดอย่างนี้มีอยู่ในใจตลอดแล้วก็คิดต่อไปว่าเดี๋ยวนี้คนกำลังมากเราอย่าไปเพิ่มความแออัดยัดเยียดตรงนั้นเลยให้เขาเบาบางซะก่อนยังไงเราก็จะถือโอกาสไปเมื่อคนเบาบางอาตมาก็ได้แต่ระลึกนึกถึงว่าความดีเนาะท่านราชครูหลวงโพนสเม็ดขี้หอมซึ่งเป็นชาวบ้านกะลึงเมืองผานชาวอำเภอบ้านผือเมื่อพศ 2174 นู่นท่านได้เกิดมาเป็นเวลาล่วงลับมาตั้งหลายร้อยปีวันนี้พื้นแผ่นดินนี้ก็ยังไม่ขาดคนดีนึกถึงกฎธรรมชาติคือกันกับเห็ดละโงกนี่อะไรมาไปคิดเอาเองพวกเห็ดมันเคยเกิดตรงไหนมันก็เกิดตรงนั้นเห็ดปวกเกิดตรงไหนมันก็เกิดตรงนั้นเห็ดปวกเห็ดโคนเห็ดละโงกเกิดโคกใดมันก็เกิดโคกนั้นโธ่ว่าคนดีเคยมีณที่ใดณที่นั่นก็ไม่สิ้นคนดีย่อมมีเกิดขึ้นเราอาจจะพูดได้ว่าหลวงปู่เทศรังสีซึ่งมีชีวิตห่างไกลกับราชครูหลวงโพนสเม็ดขี้หอมเป็นเวลาตั้ง300-400 ปีก็ยังมีคนดีเกิดขึ้นมาอีกบนพื้นเป็นดินที่เรียกว่าอำเภอบ้านผือท่านราชครูหลวงสเม็ดโพนสเม็ดขี้หอมเนี่ยท่านเกิดที่บ้านกะลึงเมืองผานแต่พระเดชพระคุณหลวงปู่เทศก็เกิดที่บ้านนาสิดาก็เป็นเขตอำเภอบ้านผือเช่นเดียวกันแผ่นดินนี้น่าจะเป็นแผ่นดินที่ถ่ายทอดสายเลือดของคนที่กระทำคุณงามความดีสั่งสมบารมีไว้บนนี้มาตลอดเวลายาวนานเพื่อเชิดชูบูชาให้พุทธศาสนารุ่งโรจน์โชตนาการสืบต่อไปเป็นที่พึ่งของหมู่มวลเทพเจ้าเหล่ามนุษย์อาตมาก็ได้แต่คิดหลวงปู่เทศได้ล่วงลับไปมาที่พระพุทธบาทบัวบกก็เห็นศาลาหลังใหญ่ตระหง่านราชนิโรธรังสยานุสรณ์แล้วก็จะเกิดมีอุเทสกะจะเกิดมีเทสกะเจดีย์ที่ยอดภูเขาสูงที่ทำขามคงจะสง่างามยิ่งนักนึกถึงคำตรัสคำกล่าวของพระศาสดาว่ารูปังชีรติมัจจานังนามโคตังนชีรติรูปกายของสัตว์ทั้งหลายก็แตกสลายไปส่วนนามและโคชื่อเสียงตลอดทั้งคุณงามความดีบาปกรรมจะยังปรากฏเห็นอยู่เบื้องหลังยามเมื่อฟุงสัตว์เสี่ยงสูญซ้ำชีวิตหูพอยกระสุนเสียบ่หอนหวนเห็นได้เรือแต่อธิเบื้องอังคารเท่าทานทั้งทมท่วมแผ่นพื้นให้เฮาได้หงเห็นส่วนว่านามโคตรเสื้อเสี่ยงสื่อสักสกุลชื่อค่อยๆสูญหายไปจากโลกากว้างเรือแต่บุญกุศลเบื้องทั้งป่าปังกำบาดหากที่ยังโยข้างภายซ้อยห่อลูกหลานแท้แล้วส่วนบุญที่ท่านได้กระทำไว้เหลือไว้ให้ลูกให้หลานทั้งจะเป็นส่วนวัตถุและนามธรรมอาตมามีความคิดอยู่เช่นนี้ว่าวันนี้เรามีบุญได้มาสู่ดินแดนอันที่เรียกว่าอารยชาติอารยแผ่นดินถิ่นบ้านคือกำเนิดเกิดขึ้นมาของราชครูหลวงโพนสเม็ด
ผู้ยิ่งใหญ่แต่ฉานทั้งอัดทั้งทำวินัยพระไตรปิฎกคิดดูว่าท่านเป็นสังกลีตั้งแต่อายุ7 ปีที่บางกะลึมเมืองพานเราเรียนศึกษาตามหลักการศึกษาสมัยก่อนนู้นจนมาเรียนพวกหนังสือใหญ่พวกหนังสือใหญ่คนโบราณเรียกว่าเรียนบาลีตั้งแต่พวกมูลกระจายเรียนกันไปเรียนต้นเรียนมูลแต่แล้วอายุ15 ปีครูบาอาจารย์เอาไปฝากที่นครเวียงจันทร์เพราะสองฝากฝั่งแม่น้ำโขงนั้นขึ้นต่อกรุงศรีสัตนาคณหุนร้านช้างร่มขาวคือเวียงจันทร์พวกเรามันเป็นคนลาวในขณะที่จะไปนั้นกลางคืนท่านเจ้าหัวครูยอดแก้วคือสังฆราชที่จะไปอยู่ก็ฝันแปลกประหลาดฝันเห็นช้างเผือกตัวใหญ่ขึ้นมาพังทลายตู้พระไตรปิฎกกระจุยกระจายเช้ามาเขาเอาสามเณรไปฝากก็รู้ได้ทันทีว่าสามเณรคนนี้จะเป็นผู้ค้นคว้าจะศึกษาพระไตรปิฎกละเอียดอ่อนแตกกระจุยกระจายและจะเผยแผ่ปริจิตรพระธรรมเสือไปก็เป็นจริงดังคาดท่านแตกฉานมากพระไตรปิฎกหลังจากนั้นท่านก็เจริญสมาธิภาวนาอย่างยอดเยี่ยมทรงเก่งทางฌานนักศิลป์พอเวลาบวชพระเจ้าแผ่นดินเป็นผู้อนุเคราะห์เป็นผู้อุปถัมภ์เรียกว่าเป็นนาคหลวงคาดแพลงไปบวชในกลางแม่น้ำโขงพระที่เป็นปุรกะ500 รูปปรากฏว่าเพื่อบวชเสร็จเรือร่มแพล่มทุกรูปทุกองค์จมน้ำหม่อมแหม่มเปียกปรมปแรมแต่ว่าท่านราชครูจัวสมัยก่อนเรียกว่าราชครูจัวเขาเรียกว่าราชาจัวก็คือเจ้าอยู่หัวน้อยผู้มีความรู้ปราดเปรื่องระดับราชานะเรียกว่าซาจัวโพนสมิกคือมีปรีชากล้าระดับสามเณรผู้มีปรีชากล้าท่านบวชเป็นพระวันนั้นเมื่อเรือล่มเรือแตกเมื่อแพล่มลงไปพระองค์อื่นที่เป็นอุปชาก็ดีคณะปุรกะก็ดีเปียกกันหมดแต่ท่านผู้บวชใหม่ไม่เปียกแล้วก็ไม่จมน้ำแสดงให้เห็นบุญญากตาธิการที่สั่งสมอบรมมาหลังอย่างนั้นท่านจะไปไหนมาไหนคนเคารพเลื่อมใสมากมีคนเดินแห่เดินตามไปเป็นหมื่นๆจนถึงขนาดว่าขี้หอมอะไรของท่านไม่มีเหลือก็แย่งกันหมดไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นลาวเป็นคาเขมรสุดท้ายเมืองนครจำบากนาคบุรีนางแพงนางเผาซึ่งเป็นคนปกครองสมัยนั้นเมื่อท่านพาไพร่พลคนลาวไปจากเวียงจันทร์เดินไปตอนนั้นมีเรื่องราวของทางการเมืองอยู่ท่านต้องการความสงบเพื่อจะให้ผู้ที่กำลังแย่งชิงบัลลังก์กันไม่มีความสงสัยเครือบแข่งใจท่านก็เดินตามลุ่มน้ำโขงนี้มาซ่อมพระธาตุพนมที่เก่าค่ำค่าทรุดโทรมมีป่าดงพงไพรปกคลุมไม่มีใครสนใจผู้คนก็หลั่งไหลมาไปเมืองจำบากนาคบุรีคือเมืองทุกวันนี้เราเรียกว่าจำปาสักก็เลื่อมใสมากสุดท้ายนางแพงนางเผานี้ได้มอบบ้านมอบเมืองให้ท่านเป็นผู้ปกครองท่านก็เลยเป็นผู้ปกครองพระราชาโดยปริยายแต่ท่านก็ไม่ได้ศึกแล้วก็ไม่ได้ปกครองเองกลายเป็นมหาโปโรหิตาจารย์ปกครองทั้งพุทธจักรอาณาจักรเหมือนกับดาไรลามะแต่สุดท้ายท่านก็ได้เลือกสรรสัตบุรุษลูกศิษย์ลูกหาที่ท่านได้สั่งสมอบรมมาฝึกฝนมาสถาปนาเป็นพระเจ้าแผ่นดินเจ้าศรีสมุทรพุทธางกูลแล้วพระองค์ลงสมัยโพนสมัยขี้หอมในห้องก็เที่ยวไปเที่ยวมาพระธาตุพนมอายุของท่านยืนยาวมากเหมือนกับหลวงปู่เทศไม่ผิดกันเลยอายุท่านมีถึง90 ปีสมัยก่อนไม่มีรถมีเรือมีแต่เดินสุดท้ายก็ได้ละสังขารไปเมื่อละสังขารไปแล้วการจัดงานศพก็ยิ่งใหญ่เจ้าราชครูมรณภาพด้วยโรคชราอายุได้90 ปีเจ้าสร้อยศรีสมุทรพุทธางกูลผู้ครองเมืองผู้เป็นศิษย์ผู้ใหญ่แฝนเท้าพญามหาอมาตย์ประชาราษฎร์ทั้งหลายได้พร้อมกันทำชาปนกิจถวายเพลิงแล้วก็สร้างธาตุขึ้นตรงที่เผานั่นแหละเขาเรียกว่าธาตุฝุ่นต่อมาก็สร้างวัดขึ้นมาอีกเรียกว่าวัดธาตุฝุ่นแล้วก็กระดูกสรีระธาตุของท่านก็กระจายไป3 แห่งมาสร้างไว้ที่ธาตุพนมแห่งหนึ่งแล้วก็ริมฝั่งของเดี๋ยวนี้เราก็ยังได้กราบได้ไหว้ที่ธาตุพนมก็ยังอยู่หลวงปู่เทศก็เกือบจะเหมือนกันอีกแหละได้ข่าวว่าพินัยกรรมให้แยกสรีระธาตุกระดูกของท่านอัฐิธาตุของท่าน
โดยสร้างไว้ที่หินหมากเป้งแห่งหนึ่งที่เทสกะเจดีย์ที่ถ้ำขามแห่งแล้วก็ที่เมืองราชบุรีวัดอะไรอาตมากันเลยนั่นแห่งนั้นประวัติศาสตร์ก็มาคล้ายๆกันคนโกงคนเมืองบ้านเพือเหมือนกันก็เลยทำให้คิดวันนี้เนี่ยนะคนดีโลกนี้เป็นแดนอุบัติการของบุญและบาปโลกเป็นสนามทดลองกิเลสและคนทำโลกเป็นสถานที่คนชั่วทั้งหลายจะมาก่อกรรมทำเข็นก่อเวรสร้างกรรมเตรียมตัวจะไปตกนรกแล้วก็เป็นสถานที่ที่คนดีทั้งหลายจะมาก่อบุญสร้างกุศลสมจริยาธรรมจริยาปุญญกิริยากุศลกิริยาคนดีจะมาประพฤติปฏิบัติธรรมมาประพฤติปฏิบัติเพื่อความสงบจะมาทำบุญทำกุศลเตรียมจิตเตรียมใจจะไปสู่สุคติสู่ปาราโลกเป็นดินแดนที่ผู้ที่ได้สั่งสมบุญญากตาธิการจะมาเกิดขึ้นเพื่อขจัดตนเองให้บริสุทธิ์หมดจดหลุดพ้นจากมลทินเพื่อปริกิตนะโปรยหวานธรรมให้แก่โลกชี้ทางให้แก่โลกเป็นแสงสว่างให้แก่โลกเพราะเหตุนั้นการได้เกิดมาชาติหนึ่งในโลกนี้เมื่อเป็นมนุษย์แล้วก็จงถือว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้มีบุญมีวาสนายิ่งถ้าท่านได้มาเกิดในแผ่นดินประเทศไทยหรือภูมิภาคใดๆที่มีนักปราชญ์อย่างภูมิภาคแถบนี้ต้องถือว่าอริยายตเนปัจจาชาโตทุลโภโลกสมิงการได้เกิดมาพบอริยชาติอริยแผ่นดินอันประเสริฐมีบุคคลอันประเสริฐมีพระพุทธเจ้าในมีพุทธเจ้าก็มีศาสนาของท่านมีบุคคลผู้แนะนำพร่ำสอนเป็นตัวอย่างบรรทัดฐานทางจิตทางใจสถาคตโปเวทิตัสสเทเสตาทุลภาโลกสมิงมีผู้แนะนำพร่ำสอนคำสั่งสอนของพระตถาคตเจ้ามาทำให้โลกนี้สว่างไสวเสริฐไปต้องถือว่าได้มาด้วยบุญที่ได้สั่งสมมาแล้วเราทั้งหลายก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญในวันปีใหม่ที่เราสมมุติกันทั้งหมดทั่วทั้งโลกขอให้ท่านคิดใหม่เสียว่าบัดนี้ท่านโชคดีไม่มีชาติอื่นชาติใดชาติหน้าชาติไหนที่จะประเสริฐสุดดีกว่าชาติเดียวนี้ที่เราเกิดมาตาไม่บอดหูไม่หนวกไม่ง่อยเปียกไม่เสียขากายไม่วิปริตจิตไม่วิปลาสโอกาสอันจะพึงนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าแห่งชีวิตพัฒนาจิตวิญญาณจนถึงที่สุดไม่มีโอกาสใดที่จะดียิ่งกว่าโอกาสนี้ชาตินี้ส่วนชาติหน้าชาติไหนเป็นอนาคตการไม่สามารถจะคาดเดาได้ว่าเราจะเกิดพบศาสนาของพระพุทธเจ้าเราจะเกิดพบครูบาอาจารย์ผู้แนะนำพร่ำสอนได้หรือไม่เราอาจจะไปเสียเวลาบนสวรรค์อันมีอายุยืนยาวเราอาจจะไปเสียเวลาบนพรหมโลกเพราะเหตุแห่งการที่เราได้เจริญสมาธิระดับสมถะแล้วอาจจะพลาดจากความแน่นอนแห่งพระสัทธรรมเมื่อพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเกิดขึ้นหรือเราอาจจะไปตกนรกหมกไหม้เป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเพราะเหตุแห่งการหมุนเวียนแห่งกรรมแห่งความชั่วที่ได้กระทำแต่เดี๋ยวนี้เฉพาะหน้าเดี๋ยวนี้มันดีอยู่แล้วปีใหม่จงทำใจให้รู้จักคุณค่าของชีวิตจะเป็นการดีที่สุดว่าบัดนี้สัทธัสสะสาวกัสสะสัทถุสาสนังปริโยไคหะวัตโตรุณหะนิยังโอชะวันตาเมื่อสาวกของพระพุทธเจ้าผู้มีศรัทธากล้าประพฤติปฏิบัติตามอยู่นั้นคำสั่งสอนของพุทธเจ้าที่ยังเหลืออยู่แม้เพียงน้อยนิดก็จะอร่อยในจิตใจของพุทธสาวกกินจาปิปชิโมกาโลภุเสยยะอมตังปะทังในเวลานี้เราจะสมมุติจะถือเอาว่าเป็นเวลาสุดท้ายภายหลังแต่การกระทำที่ซื่อสัตย์ต่อหลักการที่แท้จริงต่อคำสั่งสอนที่แท้จริงนั้นก็ย่อมนำท่านไปสู่อมตะบทหนทางแห่งความไม่ตายได้แน่นอนพวกเราทั้งหลายโชคดีแล้วนะมีบุญแล้วนะไม่มีเมืองไหนที่จะดีเท่ากับประเทศไทยใครคิดจะบวชในประเทศไทยก็มีมหาชนพร้อมสนับสนุนด้วยปัจจัยสี่มีโอกาสพร้อมเพียงพอที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมหลักเกณฑ์หลักการที่ชัดเจนหมดจดในพระไตรปิฎกก็มีอยู่แล้วครูบาอาจารย์ผู้แนะนำพร่ำสอนก็มีอยู่แม้เราเองก็ไม่เป็นคนอาภัพตาก็ไม่ได้บอดหูก็ไม่ดูร่างกายก็ไม่วิปริตจิตเองก็ไม่วิปลาสด้วยเหตุนี้ท่านอย่าดูถูกตนเองนะในวันปีใหม่ถ้าจะสมมุติไปกับเขาก็จงทำจิตใจให้รู้จักคุณค่าของชีวิตของตนเอง
อาตมาขึ้นไปอยู่ที่อุทยานเขาเขียวทุ่งขมังจังหวัดชัยภูมิใช้เวลาอยู่เกือบ20 วันเพื่อหลบหลีกจากสังคมชั่วคราวปลีกตัวไปคบเสพเสนาสนะในวิเวกสถานเจริญสมาธิภาวนาที่ว่าทินนู้นไม่มีใครรู้จักแต่ก็ค่อยๆมีคนรู้จักขึ้นอยู่ได้2, 3, 4 วันก็มีคนเหมารถตามไปหามาจากประเทศฝรั่งเศสมาทำไมเขาบอกว่าเขานั้นเกิดในประเทศที่เจริญรุ่งเรืองด้วยวัตถุประโยชน์ในชาตินี้เขาไม่ผิดหวังเขาสะดวกสบายแต่ประโยชน์ชาติหน้าชาติต่อไปเขาไม่แน่ใจวันหนึ่งเขาได้ฟังธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาและได้เทปคาสเซ็ตจากคนที่รู้จักกันนำมาจากประเทศไทยคนที่แสดงธรรมนั้นเขาไม่ใช่ใครคืออาตมาในคาสเซ็ตนั้นเขาฟังแล้วเกิดความซาบซึ้งในพระพุทธศาสนาเขาทำงานอยู่บริษัทสร้างเครื่องบินและสร้างเรือดำน้ำเพื่อการสงครามการแข่งข้าเมื่อเขาได้ฟังธรรมในเทปคาสเซ็ตนั้นแล้วเขาก็เริ่มปฏิบัติธรรมเจริญอานาปานสติเขาได้พบความสงบอย่างล้ำลึกมีความสุขอย่างไม่สามารถจะพูดให้ใครฟังเข้าใจเป็นภาษาคนได้เขาก็เลยขออนุญาตภรรยาของเขาซึ่งมีลูกด้วยกัน1 คนอายุ4 ขวบแล้วขอเวลาฉันสัก6 เดือนฉันจะสมาทานอุโบสถศีลตามแบบพุทธศาสนาเจริญสมาธิภาวนาความเป็นผัวเป็นเมียของเราขอให้หยุดซะก่อน6 เดือนแต่เราก็จะอยู่บ้านเดียวกันแกก็ไปทำงานแต่กินข้าววันละครั้งเดียวเจริญสมาธิภาวนาได้4 เดือนภรรยาทนต่อสภาพเช่นนั้นไม่ไหวก็อุ้มลูกทิ้งเข้าไปเขาก็เลยคิดว่าเขาเกิดมาในแผ่นดินที่ไม่ประเสริฐเขาเกิดมาอาภัพเขาก็จะอย่างนี้นะเขามาเล่าให้อาตมาฟังว่าประเทศไทยนี้เป็นขุมมหาสมบัติขุมทรัพย์อันประเสริฐคืออริยทรัพย์เป็นประเทศที่มีพระพุทธศาสนาของเขานั้นอยู่ในประเทศที่ขุมทรัพย์ทางนอกเท่านั้นเขารู้สึกตัวเขาเองชาวฝรั่งเองว่าเป็นคนกำพร้าต่อศาสนาของพระพุทธเจ้าเขาก็เลยคิดต่อไปว่าเราสร้างเครื่องบินสร้างตั้งแต่ของเครื่องมือเข็นฆ่าทำลายโลกทำลายคนเราคงจะบาปไม่ใช่น้อยความคิดเริ่มรู้สึกละอายบาปเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายดูสิอำนาจแห่งพระธรรมนะเข้าไปสิงสู่จิตใจของผู้ใดแล้วแม้แต่ตนเองไม่ได้ฆ่าเพียงแต่กระทำอาวุธอยู่ก็สถานอายต่อบาปก็เลยลางานดันด้นมาประเทศไทยลงเครื่องบินก็เหมารถต่อมาสกลนครไปถามหาอาจารย์สมภพไม่ทราบพอมาถึงก็เห็นว่าท่านไม่อยู่ท่านอาจารย์มหานิธิรู้เข้าก็ให้เขาเหมารถตามพาไปส่งอันนี้เราท่านพี่น้องทั้งหลายฟังว่าพวกเรานั้นอยู่ในประเทศไทยอยู่ในอริยชาติอริยแผ่นดินครูบาอาจารย์ก็ยังมีเยอะแยะท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ท่านที่ตายแล้วท่านก็ไม่ได้เอาศีลขันธ์ไปด้วยเอาสมาธิขันธ์ไปด้วยเอาปัญญาขันธ์ไปด้วยเอาวิมุตติขันธ์ไปด้วยท่านตายไปแต่ตัวของท่านคำสั่งสอนทั้งหลายปฏิปทาอันดีงามชัดเจนอย่างเป็นแบบเป็นอย่างหรือไว้เป็นมรดกแก่พวกเราทั้งหลายควรจะภาคภูมิใจวันปีใหม่ให้ระลึกได้อย่างนี้ไปกราบลงไปในศพของครูบาอาจารย์ที่ท่านตายไปแล้วให้ระลึกถึงปฏิปทาของท่านอาตมามีความรู้สึกภาคภูมิใจเป็นบุญเป็นกุศลเหล่าหนอที่มาอำเภอบ้านผือมาให้ทำเป็นทานแสดงธรรมแล้ว3 กันกลับมากราบพระพุทธบาทปัวบกน้อมจิตระลึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่เทศลังสีที่ล่วงลับไปเพียงแต่มองเห็นศาลาราชนิโรธรังสยานุสรณ์จิตใจก็น้อมและลึกนึกถึงน้อมเสียงอภิวาทนมัสการในใจต่อคุณงามความดีและคุณธรรมของท่านที่เป็นยอดขุนพลแห่งกองทัพในยุคในสมัยวันนี้ท่านได้จากไปวันนี้เรากลับไปถึงบ้านสกลนครเราทำงานของเราเสร็จหลังจากวันที่17 มกราจากการอบรมมหาชนจำนวนหลายพันคนเราจะหาโอกาสย่องไปกราบศพของท่านที่อย่างนี้พอกลับมาถึงวัดปั๊บบ่ายโมงยังไม่ขึ้นกุฏิเตรียมจะเดินขึ้นก็เห็นรถมาจอดจำได้โยมอ้วนและคุณแม่วารีเมื่อจากข้ามขามมานิมนต์ท่านอาจารย์ไปแสดงธรรม
ในคืนนี้อาตมารู้สึกหายเหนื่อยทันทีเลยแม้ว่าจะไม่ได้หลับได้นอนและได้ทำงานตลอดทั้งการเดินทางไปก็อาบน้ำอาบท่าก็เตรียมเดินทางไปแสดงธรรมที่วัดถ้ำขามไปกราบลงในข้างๆโลงศพของหลวงปู่และลึกอยู่ในใจด้วยถ้อยคำคาถาเทวทูตว่าอหัมปิโคมหิมรณะธรรมโมหิมรณังอนัตโตโอ้เรามีความตายเป็นธรรมดาอย่างนี้เนาะเราจะหนีความตายไปไม่ได้เอวังภาวีเอวังอนัตติโตเราก็จะเป็นเช่นนี้เราจะหนีสภาพเช่นนี้ไปไม่ได้เราก็จะตายเหมือนกันกับท่านหันตาหังกัลยาณังกโรมิกายเยนวาจามนาสาเอาเถิดเราจะรีบกระทำคุณงามความดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก่อนที่เราจะล้มหายตายไปเหมือนกับท่านหลวงปู่ท่านได้กระทำซึ่งคุณงามความดีปฏิปทาอันงดงามเป็นแบบอย่างที่ดีงามแก่ลูกเต่าเหล่าล้านตลอดเวลา90 กว่านอนสงบนิ่งในโลงศพอันสง่างามเหมือนขุนเขาหิมาลัยอันเย็นเยือกด้วยหิมะพวกเราทั้งหลายหลั่งไหลกันมาพวกที่ปรารถนาบุญก็เหมือนกับบุญดูดบุญแม่น้ำน้อยคล้อยสู่ลำแม่น้ำใหญ่คนมีบุญน้อยก็ไหลคล้อยสู่ผู้มีบุญมากมหาปุญญากตาธิการหลวงปู่ได้สั่งสมเอาไว้อยู่บนยอดเขาสูงคนก็ล่างไหลกันไปสร้างโรงทานไว้เลี้ยงดูด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลพระบรมมหาราชินีนาถก็มีมหากรุณายิ่งใหญ่ตั้งโรงทานอันนี้เราจะเห็นเลยว่าการตายของท่านผู้มีบุญมีคุณงามความดีบุญหนักสักใหญ่ท่านไม่ได้ตายการตายของท่านชีวิตเดียวแต่ทำให้ชีวิตอีกเป็นแสนชีวิตได้งอกงามด้วยคุณงามความดีอยู่ไกลแค่ไหนก็หลั่งไหลกันมาเหมือนแม่น้ำทุกสายไหลลงสู่สาครมหาสมุทรชีวิตของท่านเกิดมากลายเป็นเส้นได้ร้อยรวงดวงใจแห่งหมู่มวลมนุษยชาตินี้สิคือคุณค่าของชีวิตพวกเราทั้งหลายที่หลั่งไหลกันมาทั่วสารทิศเหมือนหมู่มวลมหาเมฆที่พัดมาตามกระแสแห่งแรงลมแล้วก็มาถูกดูดถูกซับหุ้มห่อกลายเป็นหิมะปกคลุมขุนเขาหิมาลัยศพที่นอนสงบนิ่งอยู่ในโลงนั้นเย็นเยือกเหมือนขุนเขาอันสูงเสียดฟ้าคอยรับหมู่เมฆที่ไหลมาจากทั่วสารทิศมวลมหาเมฆทั้งหลายมาสู่ขุนเขาลูกนี้หนักแน่นเหมือนแผ่นหินมั่นคงเหมือนขุนเขาจากไปด้วยความอาลัยอาวรณ์ของหมู่มวลเทพเจ้าเหล่ามนุษย์วันที่ท่านละสังขารมรณภาพเป็นนั้นอาตมาอยู่ในเทือกเขาเขียวทุ่งกระมังนู่นลุ่มแม่น้ำพรมจังหวัดชัยภูมิในคืนนั้นเรานั่งสมาธิกันตั้งแต่เที่ยงคืนมาถึงสว่างตั้งแต่หัวค่ำเราก็ดูสมาธิอยู่ในป่ากัน50-60 ชีวิตปรากฏว่าหูไม่ได้ยินอะไรได้ยินแต่เสียงผู้เสียงคนแต่ไม่รู้ว่าคนที่ไหนพูดมาจากไหนเหมือนอยู่บนดินบนฟ้ารอบข้างนึกว่าเราแพ้ยาอะไรเรากินยาป้องกันมาลาเรียแล้วมันหูหรืออย่างไรแต่หูมันได้ยินแต่เสียงคนแต่ไม่เป็นสัมจนกว่าวันรุ่งขึ้นอีก2 วันโยมมารับไปแสดงธรรมที่ทุ่งลุยลายแล้วจึงได้ข่าวว่าหลวงปู่ได้ละสังขารไปแล้วที่ถ้ำขามซึ่งเราอยู่ในป่าเราไม่มีวิทยุทยุอะไรเราก็เลยไม่รู้ข่าวสารบ้านเมืองอะไรก็มาระลึกว่าเสียงที่หูของเราได้ยินเป็นเสียงผู้เสียงคนไม่เป็นศัพท์สนั่นหวั่นไหวเสียงผู้ไทยก็มีเสียงลาวเสียงย่อแต่ไม่เป็นศัพท์ของคนมันคงจะเกี่ยวกับความรู้สึกของมนุษย์ทั้งมวลในการจากไปของท่านนึกถึงสมัยพระพุทธเจ้าของเราปรินิพพานเทวดาแสนโกฏจักรวาลสุสหัตสหัสเสสุจักรวาเลสุเทวดาสัตตสหัสสหัสเสสุจักรวาเลสุเทวดาแสนโกฏจักรวาลหลั่งไหลกันมาจนไม่มีที่จะหย่อนลงเหมือนปลายขนทรายหย่อนเสียบลงเต็มไปด้วยเทพเจ้า
สียงสังคีตดนตรีทิพย์จากสวงสวรรค์ดังกึกก้องดอกไม้มนทารบคันธามะประพฤกษ์โปรยร่วงกลีบจากสวงสวรรค์เสียงร้องห่มร้องไห้สยายผมเกลือกิ้งของเหล่าเทวดาผู้ที่เป็นกาวลิงกลาหารเทพนิกายปานประหนึ่งบ่าแขนหลุดเท้าขาดเกลือกิ้งบัดนี้ผู้มีธรรมอันไพบูลย์ผู้อนุเคราะห์โลกจากเราไปแล้วเราจะไม่ได้พบได้เห็นคล้ายๆกับจะเป็นเช่นนั้นเอาล่ะท่านสาธุชนทั้งหลายปีใหม่มาถึงตามที่สมมุติกันขอท่านจงเข้าถึงคุณค่าแห่งใจว่าชีวิตเราที่ได้มานี้เกิดมาพบศาสนาพระพุทธเจ้าอันประเสริฐเกิดมาพบแผ่นดินอันดีอันงามแม้จะเลวร้ายก็ยังมีคุณงามความดีไว้มากถ้าท่านคิดจะบวชจะปฏิบัติธรรมก็มีผู้อนุเคราะห์ถ้าท่านจะปฏิบัติธรรมก็เชิญเถิดมาทำชีวิตให้มีค่าในวันที่ท่านเจริญสมาธิภาวนาได้อย่างเต็มที่มีผู้สนับสนุนข้าวน้ำโภชนะอาหารมาเถิดเตรียมผ้าห่มเครื่องจำเป็นสำหรับท่านมาบวชเนกมจารีชีพามากันทั่วสารทิศนั้นจะทำชีวิตในปีใหม่ของท่านให้มีคุณมีค่าอันใหญ่หลวงท่านอาจจะเข้าถึงแก่นสารแห่งชีวิตด้วยสารมิเทวะอัตโนถือเอาประโยชน์แห่งตนด้วยคุณธรรมในทางพระพุทธศาสนาสิ่งที่ท่านยังไม่รู้จะรู้สิ่งที่ท่านยังไม่เข้าใจจะได้เข้าใจด้วยเหตุนี้อาตมาคิดว่าพรอันประเสริฐสุดในปีใหม่คือการที่ท่านทำให้จิตใจของท่านได้เข้าถึงธรรมด้วยการประพฤติวัดปฏิบัติมาเถิดอาตมาจะให้พรตลอด7 วัน 7 คืนตัวท่านเองก็จะเป็นผู้ได้พรอย่างเต็มเปี่ยมแต่ท่านจะต้องอดต้องทนต้องกระทำต้องตื่นมาพร้อมกันเจริญสมาธิภาวนาตั้งแต่ตี 2ตลอดเวลา7 วันพรแปลว่าสิทธิอันชอบธรรมอันประเสริฐที่บุคคลจักพึงได้รับด้วยการประพฤติปฏิบัติของตนเองนั้นไม่มีอะไรที่จะมาขัดขานเทวานะอิจฉันติปุริสัพพรตมัสสะเทวดาก็ไม่สามารถขัดขวางความสำเร็จของมนุษย์ได้เมื่อมนุษย์ภาคเพียรพยายามเพราะเหตุนั้นคำว่าพรแปลว่าสิ่งที่สิทธิอันชอบธรรมอันบุคคลจะพึงได้อันประเสริฐด้วยการประพฤติปฏิบัติของคนเทวดาขัดขวางไม่ได้และไม่มีผู้ใดที่จะมอบอวยทายโอนให้แก่ท่านได้นอกจากการประพฤติปฏิบัติธรรมของท่านเองอาตมาได้กล่าวธรรมิกถาในวันขึ้นปีใหม่นี้สมควรแก่เวลาแล้วเราเกิดมาเป็นคนไม่ใช่บริสุทธิ์มาตั้งแต่ในท้องพระอรหันต์ทั้งหลายก็เคยผ่านความผิดความถูกมาชีวิตนี้